เม็ดแตงครับอันนี้จะปลูกแตงนะครับแช่น้ำไว้2 วันแล้วเน่าไหมเนาะแช่เตลิดเปิดเปิงเม็ดแตงแตงจริงนะครับนี่น้ำอยู่ในหม้อเต็มเลยเนี่ยเม็ดแตงจริงหลุดจากห่อผ้าครับเดี๋ยวจะไปลงดินเลยนะครับวันนี้เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวเตรียมดินก่อน อันนี้ก็เป็นปุ๋ยดินนะครับ ปุ๋ยดินที่มีส่วนผสมทั้งขี้วัวแห้งนะครับขุยมะพร้าวแล้วก็ขี้เถ้าเป็นขี้เถ้าที่จากการเผาถ่านนะครับแล้วก็มาผสมนะครับผสมกันนะครับแล้วก็มีดินร่วนด้วยครับเป็นส่วนประกอบหลักนะครับผสมกันทั้งหมดลดด้วยน้ำชีวภาพเป็นน้ำหมักต้นกล้วยนะครับเป็นน้ำหมักต้นกล้วยน้ำหมักมูลไส้เดือนแล้วก็น้ำหมัก EM นะครับผมหมักกันไว้นะครับ1 เดือนนะครับผมก็หมักแล้วก็มาลดน้ำชีวภาพน้ำเองนะครับอยู่ประจำนะครับทุกสัปดาห์โอเคครับผ่านมา1 เดือนก็คือพร้อมใช้งานนะฮะ
ส่วนนี้นะครับคือขี้วัวแห้งนะฮะอันนี้ก็จะเป็นขี้วัวแห้งล้วนๆเลยนะครับเนี่ยครับนี่ก็จะเป็นขี้วัวแห้งล้วนๆเลยนะครับเป็นขี้วัวจากวัวบ้านๆนะครับเลี้ยงแบบปล่อยกินฟางแล้วก็กินหญ้าในทุ่งหญ้าครับไม่ใช่วัวพันธุ์นะฮะเป็นวัวบ้านนะอันนี้เป็นขี้วัวบ้านนะครับแบบแห้งแล้วโอเคนี่ก็เป็นขี้วัวแห้งอีกครับใส่ให้หมดครับต้องแข่งกับเวลาหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอรดน้ำผักบุ้งเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปขุดดินปลูกแตงไทยแล้วก็ฟักทองแล้วก็แตงโมนะฮะ
ครับถาดดิน3 ถาดนะฮะที่จะมาใช้เพาะนะฮะ1 2เป็นถาดดินเพาะเก่านะฮะแล้วก็3ผักบุ้งนี่มันลอยน้ำอันนี้เอาลงแปลงปลูกไม่ทันนะเดี๋ยวผมจะเอาปลูกในกระถาง